คำว่าถวายกับคำว่าฝากต่างกันแค่คำเดียวนะฮะแต่คำเดียวนี่แหละที่กำลังตัดสินว่าที่ดิน 21 ไร่กลางเมืองขอนแก่นจะเป็นของพระพุทธศาสนาหรือจะไหลกลับไปเป็นของตระกูลล่าสุดพระครูอดุลสารนิเทศเจ้าอาวาสวัดป่าอดุลยารามเปิดปากตอบทุกข้อกล่าวหาที่ฝั่งทายาทพาดพิงแล้วท่านก็ลากชื่อคน3 คนที่เราไม่เคยได้ยินมาก่อนเข้ามาในเรื่องคนถือกล้องคนนั่งรถไปอำเภอด้วยกันกับพระที่รับโฉนดจากมือตาเฮียงในวันนั้นปมที่ค้างกันอยู่ว่าฝั่งวัดจะเอาอะไรมาสู้เริ่มจากประโยคที่เจ้าอาวาสพูดชัดที่สุดก่อนท่านบอกว่าโฉนดที่ตาเฮียงมอบไว้ให้นั้นถูกต้องทุกอย่างไม่ใช่การเอามาฝากแต่เป็นการยกให้สร้างวัดและมีหลักฐานครบคุณผู้ชมต้องเข้าใจว่าคำ2 คำนี้มันคนละโลกกันเลยนะฮะถ้าเป็นฝากแปลว่าเจ้าของยังเป็นตาเฮียงวัดเป็นแค่คนเก็บกระดาษไว้ให้ลูกหลานมาทวงคืนได้ทุกเมื่อแต่ถ้าเป็นถวายปุ๊บกรรมสิทธิ์มันขาดจากมือผู้ให้ตั้งแต่วินาทีนั้นฝั่งลูกหลานเรียกงานวันนั้นว่าผ้าป่าฝากโฉนดส่วนฝั่งวัดยืนยันว่ามันคือผ้าป่าถวายโฉนดทีนี้เจ้าอาวาสเล่าว่าตอนตาเฮียงยังมีชีวิตอยู่ท่านนำโฉนดมาถวายวัดต่อหน้าชาวบ้านที่มาร่วมงานเป็นขบวนผ้าป่ากันเลยมีการถ่ายสำเนาโฉนดแจกให้คนที่มาร่วมอนุโมทนาบุญและมีคนถ่ายภาพเก็บไว้คนถ่ายภาพชื่อพ่อแสงพงษ์หรือแสงวีพงษ์ชัยตรงนี้แหละคือของใหม่ที่ยังไม่เคยเล่ากันมาก่อนและภาพที่ตาเฮียงยื่นโฉนดใส่มือหลวงพ่อเพลอดีตเจ้าอาวาสคือภาพที่ฝั่งวัดยืนยันว่าเป็นโฉนดตัวจริงไม่ใช่สำเนาแล้ววันนั้นก็ไม่ได้เอากลับบ้านด้วยตัวพ่อแสงพงษ์เนี่ยสำคัญกว่าที่หลายคนคิดนะครับเพราะในคดีแบบนี้ศาลไม่ได้ดูแค่ว่ามีเอกสารไหมแต่ดูว่าเจตนาของผู้ให้เป็นยังไงภาพถ่ายที่มีคนเป็นตัวเป็นตนยืนยันได้ว่าใครถ่ายเมื่อไหร่ในงานอะไรมันแปลงจากรูปเก่าๆใบหนึ่งกลายเป็นพยานวัตถุที่มีพยานบุคคลรับรองเอาง่ายๆคือรูปพูดไม่ได้แต่คนถ่ายรูปพูดได้แล้วเสร็จจากงานพระป่าตาเฮียงกับนายเคนก็เดินทางไปที่ว่าการอำเภอเมืองขอนแก่นไปทำสัญญายกที่ดินเพื่อสร้างวัดกันเป็นเรื่องเป็นราวมีนายอำเภอลงลายมือชื่อมีเจ้าพนักงานที่ดินลงลายมือชื่อครบทั้ง2 ฝ่ายคุณผู้ชมเห็นน้ำหนักของมันไหมฮะนี่ไม่ใช่กระดาษที่เขียนกันเองใต้ถุนบ้านแต่เป็นเอกสารที่ทำต่อหน้าเจ้าพนักงานของรัฐส่วนตัวในเคนเนี่ยในเรื่องเล่าของเจ้าอาวาสคือคนที่ไปด้วยกันในวันทำสัญญาซึ่งแปลว่าวันหนึ่งถ้ามีการเถียงกันว่าตาเฮียงถูกหลอกไปเซ็นหรือเปล่ารู้เรื่องหรือเปล่าก็จะมีคนที่นั่งอยู่ในเหตุการณ์นั้นตอบได้รวมความแล้วหลักฐานฝั่งวัดมันไม่ได้มีชั้นเดียวมันซ้อนกัน3 ชั้นแรกคือพิธีต่อหน้าชาวบ้านทั้งหมู่บ้านชั้นที่2คือภาพถ่ายที่มีคนถ่ายเป็นตัวเป็นตนชั้นที่3คือหนังสือสัญญาที่อำเภอมีลายเซ็นข้าราชการพังชั้นเดียวไม่พอต้องพังให้ครบ3 ชั้นถึงจะดิ้นได้แล้วมีข้อกล่าวหาหนึ่งที่ฝั่งทายาทพูดออกสื่อว่าเคยมีการเอาโฉนดไปถ่ายเอกสารเพื่อจะแบ่งขายเจ้าอาวาสท่านตอบตรงๆว่าเป็นไปไม่ได้เพราะการรังวัดแบ่งแยกที่ดินวัดเพื่อเอาไปขายนั้นทำไม่ได้อยู่แล้วตามกฎหมายและในตอนนั้นชื่อหลังโฉนดก็ยังเป็นชื่อนายเฮียงไม่ใช่ชื่อเจ้าอาวาสหรือพระรูปไหนสักรูปจะเอาไปขายได้ยังไงคือมันย้อนแย้งในตัวเองอยู่นะฮะข้อกล่าวหาบอกว่าพระจะขายที่แต่หลักฐานที่ยกมาอ้างเองก็บอกว่าชื่อยังเป็นของตาเฮียงเอาล่ะต่อครับทีนี้มาถึงเรื่องที่หนักกว่านั้นคือคำพิพากษาเก่าที่กลายเป็นโซ่ล่ามทายาทรุ่นนี้ไว้เจ้าอาวาสระบุว่าเรื่องนี้เคยมีการฟ้องร้องกันมาตั้งแต่ปี 2547ในรุ่นภรรยาของตาเฮียงและในคดีนั้นได้มีการระบุถึงเจตนาของนายเฮียงเอาไว้แล้วว่าต้องการถวายที่ดินสร้างวัดจริงมีเอกสารมีพยานพิสูจน์ได้ตรงนี้คือหัวใจของเรื่องเลยนะครับเพราะในทางกฎหมายเมื่อศาลเคยชี้ข้อเท็จจริงเรื่องหนึ่งไปแล้วในคดีที่ถึงที่สุดทายาทที่มาฟ้องใหม่จะรื้อข้อเท็จจริงเดิมนั้นไม่ได้ทายาทไม่ใช่คนนอกทายาทคือคนที่สวมสิทธิของผู้ตายเข้ามาสิทธิของยายที่ถูกศาลตัดไปแล้วมันไม่ได้งอกใหม่เพราะเปลี่ยนคนถือสำนวนส่วนอีกด้านหนึ่งที่ผมว่าน่าจับตากว่าเรื่องในศาลด้วยซ้ำคือฝั่งรัฐเริ่มขยับแล้วผู้ตรวจราชการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติระบุว่าตอนนี้เดินอยู่2 เรื่องพร้อมกันเรื่องแรกคือคัดค้านการขอออกใบแทนโฉนดของฝั่งทายาทซึ่งมีกรอบเวลา15 วันตามกฎหมายวิธีปฏิบัติราชการทางปกครองเรื่องที่2คือขอจดทะเบียนเปลี่ยนชื่อหลังโฉนดจากชื่อในเฮียงให้เป็นชื่อวัดป่าอดุลยารามตามกระบวนการมาตรา 84 แห่งประมวลกฎหมายที่ดินคุณผู้ชมครับ2 เรื่องนี้คือหมัดคนละหมัดนะฮะอันแรกคือหมัดกันไม่ให้เสียอันที่2คือหมัดปิดเกมเพราะปมใหญ่ที่ทำให้เรื่องนี้ลากยาวมา30 กว่าปีคืออะไรก็คือชื่อบนหลังโฉนดที่ยังค้างเป็นชื่อตาเฮียงอยู่นี่แหละตราบใดที่ชื่อยังค้างทายาทก็ยังตั้งผู้จัดการมรดกได้ยังขอรังวัดได้ยังแจ้งโฉนดหายขอใบแทนได้วนไปเรื่อยๆแต่ถ้าวันไหนชื่อหลังโฉนดเปลี่ยนเป็นชื่อวัดปุ๊บประตูพวกนี้ปิดหมดในวันเดียวเรื่องกรอบเวลา15 วันผมอยากให้แยกให้ออกจากประกาศ30 วันที่เคยเล่ากันไปนะครับ
เพราะ 30 วันคือช่วงปิดประกาศเชิญให้คนมาคัดค้านก่อนออกใบแทนครบวันที่ 27 สิงหาคมส่วน 15 วันเป็นคนละนาฬิกามันคือกรอบอุทธรณ์คำสั่งทางปกครองนับจากวันที่ได้รับแจ้งคำสั่งไม่ใช่นับจากวันที่ออกคำสั่งพูดง่ายๆก็คือถ้าเจ้าพนักงานที่ดินสั่งอะไรออกมาแล้วฝ่ายวัดไม่พอใจต้องยื่นค้านภายใน 15 วันปล่อยเลยนี่คือคำสั่งนั้นอยู่ยาวการที่สำนักพุทธส่งผู้ตรวจราชการมาพูดเรื่องนาฬิกา2 เรือนนี่เองแปลว่าฝั่งรัฐไม่ปล่อยให้เป็นเรื่องของวัดกับชาวบ้านอีกต่อไปแล้วส่วนตัวมาตรา 84 เนี่ยมันไม่ได้เซ็นกันข้ามคืนนะครับกฎหมายที่ดินกำหนดว่าวัดจะได้ที่ดินมาต้องผ่านการอนุญาตของรัฐมนตรีและโดยหลักได้ไม่เกิน 50 ไร่ที่ดินแปลงนี้ 21 ไร่กว่าอยู่ในกรอบสบายๆแต่ขั้นตอนต้องเดินให้ครบนี่คือเหตุผลที่ทางสำนักพุทธต้องรีบเพราะถ้าฝั่งโน้นได้ใบแทนไปก่อนใบแทนมีศักดิ์เท่าโฉนดเดิมเอาไปทำนิติกรรมได้ทันทีแล้วก็มีคนอีกคนที่ลงพื้นที่มาช่วยฝั่งวัดคือดร.ประยุทธ์ประเทศนาหรือมหาหมีรองประธานมูลนิธิทนายกองทัพธรรมมูลนิธินี้ไม่ใช่หน้าใหม่ในสนามนี้นะฮะเคยลุยเคสที่ดินวัดสวนแก้วที่โด่งดังเรื่องโฉนดในถุงกล้วยแขกมาแล้วมหาหมีวางกรอบไว้แหลมมากแกบอกว่าเรื่องนี้ไม่ใช่กฎหมายเอกชนทั่วไปแต่เป็นกฎหมายมหาชนที่ผูกกับพระราชบัญญัติคณะสงฆ์โดยตรงการถวายที่ดินให้วัดมันพิเศษกว่าการยกให้กันทางแพ่งธรรมดาคำพิพากษาศาลฎีกาจำนวนมากระบุชัดว่าการถวายที่ดินให้วัดไม่ต้องทำตามแบบของประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์มาตรา 525ซึ่งมาตรานั้นบังคับว่าการยกที่ดินให้กันต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ถึงจะสมบูรณ์แต่พอเป็นการถวายวัดแค่แสดงเจตนาถวายที่ดินก็ตกเป็นของวัดทันทีที่แปลงนี้เจตนาเกิดตั้งแต่ปี 2530 ก็มีผลตั้งแต่วันนั้นกลายเป็นสมบัติของพระพุทธศาสนาเป็นที่ธรณีสงฆ์เรียกคืนไม่ได้คุณผู้ชมครับเบื้องหลังของบรรทัดนี้คืออะไรทำไมศาลถึงยอมยกเว้นให้เป็น10 คดีผมมองอย่างนี้นะกฎหมายเขารู้ว่าคนไทยถวายของให้วัดกันด้วยศรัทธาไม่ได้ถวายด้วยแบบฟอร์มคนแก่ในหมู่บ้านยกที่นาให้พระเขายกด้วยการยกมือไหว้แล้วบอกว่าขอถวายเขาไม่ได้นัดทนายมานั่งร่างสัญญาถ้ากฎหมายไปบังคับให้ต้องจดทะเบียนทุกกรณีที่วัดครึ่งประเทศจะกลายเป็นที่ผิดกฎหมายในวันเดียวและทายาทรุ่นหลานก็จะทยอยไปทวงคืนได้หมดศาลเลยเลือกให้น้ำหนักกับเจตนามากกว่าแบบพิธีหลักฐานฝั่งวัดแทบทุกชิ้นในเรื่องนี้ตอบโจทย์คำว่าเจตนาทั้งนั้นนะฮะขบวนผ้าป่าตอบว่าตั้งใจให้ต่อหน้าคนทั้งหมู่บ้านการถ่ายสำเนาแจกคนมาร่วมงานตอบว่าไม่ได้ปิดบังภาพยื่นโฉนดใส่มือหลวงพ่อเพตอบว่าส่งมอบของจริงหนังสือที่อำเภอตอบว่ารัฐรับรู้ส่วนชื่อบนหลังโฉนดที่ยังค้างอยู่มันเป็นแค่นานทะเบียนที่ยังทำไม่เสร็จไม่ใช่หลักฐานว่ายังไม่ได้ให้อดีตผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดขอนแก่นเปรียบไว้ว่าสัญญายกที่ดินสร้างวัดมันเหมือนพินัยกรรมที่ผ่านการตรวจสอบสิทธิ์จากเจ้าพนักงานที่ดินอำเภอมาแล้วทำไว้เพื่อการปัญหาข้างหน้าโดยเฉพาะเช่นกรณีเจ้าของที่ดินตายกระทันหันระหว่างสร้างวัดยังไม่เสร็จหรือลูกหลานมาทวงคืนทีหลังแล้วเรื่องที่ฝั่งทายาทชอบยกมาว่าให้แบบมีเงื่อนไขสร้างวัดไม่เสร็จก็ต้องคืนล่ะครับอดีตผอ.ท่านตอบไว้ว่าเมื่อวัดได้รับการประกาศตั้งถูกต้องตามกฎหมายและมีสถานะเป็นนิติบุคคลแล้วทายาทจะเอาสัญญามาตั้งเป็นเงื่อนไขเพื่อดึงที่ดินคืนไม่ได้วัดนี้ประกาศตั้งเมื่อวันที่ 27 เมษายน ปี 2541 เงื่อนไขมันจบไป 28 ปีแล้วปรากฏว่ายังมีกำแพงอีกชั้นรออยู่ข้างหลังนั่นอีกและชั้นนี้แหละที่แรงที่สุดต้นเรื่องที่แชร์กันอ้างว่าพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับที่ 4 ปี 2561 มาตรา 35 บัญญัติว่าที่วัดและที่ธรณีสงฆ์ไม่อยู่ในความรับผิดแห่งการบังคับคดีตัวข้อความนี้ถูกเป๊ะและใช้อยู่จริงนะครับแต่ถ้าไปเปิดตัวบทกันจริงๆมาตรา 35 เนี่ยเป็นของพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ปี 2502 ที่แก้ไขโดยฉบับที่ 2 ปี 2532 ส่วนฉบับปี 2561 เป็นการแก้เรื่องการแต่งตั้งกรรมการมหาเถรสมาคมไม่ได้แต่เรื่องที่ดินใครจะเอาไปอ้างต่อให้อ้างมาตรา 35 เฉยๆปลอดภัยกว่าผลของมาตรานี้คืออะไรมันแปลว่าที่ธรณีสงฆ์เป็นทรัพย์ที่ยึดไม่ได้อายัดไม่ได้ขายทอดตลาดไม่ได้พ่วงกับมาตรา 34 ที่บอกว่าจะโอนกรรมสิทธิ์ที่ธรณีสงฆ์ได้ทางเดียวคือออกเป็นพระราชบัญญัติเข้าสภาและห้ามใครยกอายุความขึ้นสู้กับวัดด้วยคุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะกระบวนการแพ่งปกติมันจบที่เจ้าพนักงานบังคับคดีเดินเข้าไปยึดแต่กับที่วัดมือของเจ้าพนักงานบังคับคดีเอื้อมเข้าไปไม่ถึงสมมุติสุดขั้วเลยนะต่อให้วันหนึ่งฝั่งทายาทพลิกชนะขึ้นมาแล้วศาลสั่งให้ส่งมอบที่ดินคืนตัวคำพิพากษาจะมีอยู่ก็จริงแต่ขั้นตอนสุดท้ายที่จะเปลี่ยนกระดาษให้เป็นที่ดินจริงในมือมันติดกำแพงมาตรา 35 อยู่ดีมาถึงเรื่องที่เจ้าอาวาสระบุว่าที่แปลงนี้ศาลเคยชี้แล้วว่าไม่ใช่ของตาเฮียงแต่ขึ้นอยู่กับสิทธิการครอบครองซึ่งวัดเป็นผู้ครอบครองอยู่ฟังดูเหมือนเรื่องเล็กแต่นี่คือบทเรียนก้อนใหญ่มากนะครับสค.1 มันไม่ใช่โฉนดมันเป็นแค่ใบแจ้งการครอบครองที่ทำกันไว้ตั้งแต่ก่อนปี 2497คนถือมีแค่สิทธิครอบครองไม่ใช่กรรมสิทธิ์
และสิทธิครอบครองเนี่ยมันโอนกันด้วยการสละแล้วส่งมอบที่ดินจริงไม่ต้องเซ็นอะไรเลยด้วยซ้ำปู่ยกที่ให้วัดเดินออกจากที่ไม่กลับไปทำนาอีกวัดเข้าไปปลูกกุฏิแค่นี้สิทธิก็เปลี่ยนมือแล้วยังมีอีกจุดที่หลายบ้านไม่รู้ตั้งแต่วันที่ 9 กุมภาพันธ์ ปี 2553 เป็นต้นมาใบสค1เอาไปขอออกโฉนดเองไม่ได้แล้วต้องมีคำพิพากษาหรือคำสั่งศาลถึงที่สุดรับรองก่อนว่าครอบครองทำประโยชน์มาก่อนกฎหมายที่ดินใช้บังคับพูดง่ายๆคือใบเหลืองๆในตู้ที่บ้านที่ลูกหลานคิดว่าคือมรดกพื้นงามของตระกูลมันอาจจะกลายเป็นแค่กระดาษเก่าไปนานแล้วสุดท้ายระหว่างนี้เรื่องยังไม่นิ่งวันที่ 19 สิงหาคมคณะกรรมาธิการการศาสนาศิลปะและวัฒนธรรมสภาผู้แทนราษฎรมีคิวลงพื้นที่ขอนแก่นประชุมร่วมกับผู้ว่าราชการจังหวัดสำนักงานที่ดินสำนักพุทธจังหวัดและเจ้าอาวาสแปลว่าเรื่องนี้ขึ้นจากลานวัดไปถึงสภาแล้วถัดจากนั้นอีกไม่กี่วันก็ถึง2หมุดที่นัดกันไว้วันที่ 25 ครบเส้นตายไล่หรือตามป้ายแล้ววันที่ 27 ครบประกาศ 30 วันเรื่องใบแทนโฉนดสิ่งที่ผมจะเฝ้าดูที่สุดมีอยู่อย่างเดียวไม่ใช่ว่าใครจะพูดอะไรออกทีวีอีกแต่คือชื่อหลังโฉนดใบนั้น36 ปีที่กระดาษแผ่นนี้ยังเขียนชื่อคนที่เสียชีวิตไปตั้งแต่ปี 2534ทุกความวุ่นวายที่เกิดขึ้นบนที่ดินผืนนี้ตั้งต้นจากงานทะเบียนที่ค้างอยู่แค่บรรทัดเดียวใครขยับได้ก่อนเกมก็จบตรงนั้นครับ